ช่วงรอนะคะเตรียมมีเพลงที่หลายท่านมีความประทับใจตอนท่านแต่งงานนะคะโอเคOkay, thank you. What's happening now?
warrior just to be with you. Can you feel the love tonight? It's where we are. It's enough to make kings and vagabonds, and that we've come this far. Can you feel the love tonight? And it's laid to rest. It's enough for kings and vagabonds who live best. There's a time for everyone if they only learn that the twisting kaleidoscope leads us all in turn. There's no rhyme and reason to the wild outdoors. It's enough for this restless warrior just to be with yours. Can you feel the love tonight? It's where we are. It's enough for kings and vagabonds that we've come this far. Can you feel the love tonight? And it's laid to rest. It's enough for kings and vagabonds who do the very best. It's enough for kings and vagabonds do the very best. Vi kan gå lite längre fram. Hej! Välkomna! Och idag ska det bli fest, det är familjefestival. Och jag heter Ingmarie, det här är min man, Katsuki, från Japan. Vi har varit gifta i snart 30 år nu. Jag är då ledare här i Sverige för familjefederationen, men i sanning så är vi är liksom det tillsammans. Det är min man och jag som jobbar tillsammans. Så att vi gör jobbet tillsammans, eller hur? Men ni är hjärtligt välkomna idag. Vi kommer börja med utbildning av Sankom här. Du kan resa dig upp. Det här är Sankom från Thailand. Och vi har Dr. Roneshit och hans fru Nual Chan. Ja. Och det är ju så här, jag måste säga att ni thailändska fruar, ni är ju jättevackra idag, verkligen. Ni ser strålande ut. Men det är en del svenska män här. Jag vet inte hur bra er thailändska är.
Eller sisådär, ja. Nu, alltså när era thailändska fruar, damerna här, de brukar ju vara vana att när det är tal och så på svenska så kanske de inte förstår så bra som liksom förstår inte så mycket svenska och det har tagit många år innan de kanske kan lära sig. Men idag är det liksom tvärtom. Idag sker utbildningen på thailändska. Så nu är det vår tur, liksom svenskar som kanske inte förstår så mycket. Så det är lite omvända roller. Men de här tre då, Sankom och Dr. Ronna Shit och fru, vi har bjudit hit dem från Thailand för att vi just ska kunna ge utbildning på thailändska. Det är ett unikt tillfälle. Men för oss som inte kan thailändska, och jag är en av dem, så har jag gjort ett informationsblad som jag kommer att dela ut till svenskar. Så att ni har lite hum om vad det handlar om. Och sen kan vi ju träffas vidare senare och jag och min man kan förklara mer. Så det kommer jag göra. Men med det sagt så tycker jag att vi börjar och inleda med Sankom som ger det första introduktionsföredrag. Jag kanske ska introducera några medlemmar som har hjälpt till väldigt mycket. Nu är faktiskt inte de här, men de sitter ute i... Ja, men Liliana kan komma fram. Liliana. Ja. Här är en av våra stöttepelare, Liliana Karlsson, som har hjälpt till med registreringen. Ni har säkert träffat tidigare. Det finns många fler medlemmar här inom UPF som har ställt upp och hjälpt till. Det är några som har brett 100 smörgåsar nu på morgonen för att ni ska få ett snack efteråt. Så ni håller er till kvällen. Va? Ja, det finns lite thailändsk mat också. Och vad heter den thailändska maten? Vad heter det? เดี๋ยวก็มีข้าวต้มมาแจกนะคะ Ja, just det. Det kommer. Ja, så är det. Men jätteroligt att ni är här. Vi är väldigt glada. Och please, Sankom, you can start. Thank you very much. ดีมากนะคะเดี๋ยวสมมติขออนุญาตขึ้นบนเวทีค่ะวันนี้เนื่องจากว่างานฉลองครอบครัวรับพรวันนี้เป็นเหมือนกับครอบครัวใหญ่ห้องนี้เป็นเหมือนกับบ้านหลังใหญ่ที่เราอยู่ร่วมกันนะคะไม่ต้องแบบมีความตึงเครียดหรือว่าซีเรียสที่เป็นทางการมากลองหันไปยิ้มให้กับคนข้างๆเลยค่ะคนที่มาด้วยกันหันไปยิ้มค่ะหันไปค่ะบอกรัก จะได้ไม่เครียดมากนะคะฉะนั้นก็คือสังคมต้องการให้ความเข้าใจแล้วก็ความรู้ว่าทำไมโครงการนี้จึงเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทำไมงานฉลองครอบครัวรับพรนานาศาสนาจึงเกิดขึ้นในทั่วโลกไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะประเทศไทยหรือสวีเดนนะคะโครงการนี้เกิดขึ้นเกือบ60 ปีที่ผ่านมาโดยผ่านผู้ก่อตั้งคือท่านนี้ค่ะก็คือคุณพ่อซันเมมูและคุณแม่ฮักจาฮันท่านนี้เป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้ในการจัดงานฉลองครอบครัวรับพรนานาศาสนาขึ้นมาแล้วขยายไปทั่วโลกจริงๆถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านจะอายุเกือบ100 ปีท่านจากเราไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมานะคะก็คืออายุ95 ปีแต่ภรรยาของท่านยังอยู่แล้วก็ท่านมีลูก14 คนค่ะใครมีลูกถึง14 คนบ้างคะค่ะท่านมี14 คนท่านบอกว่าทำไมท่านจึงมีลูก14 คนเพราะว่าท่านอยากจะรักมนุษยชาติทั้งโลกนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะก็คือส่วนที่สังคมจะบรรยายให้ฟัง PowerPoint ออกหรือยังคะจะได้มองเห็นร่วมกันนะคะคือเดี๋ยวสังคมจะบรรยายภายใน20 นาทีเนาะค่ะก่อนที่ท่านนายอำเภอจะให้การบรรยายค่ะโอเคค่ะ PowerPoint projector booster ค่ะก็จริงๆแล้วงานนี้ไม่ได้หรือเนื้อหาที่สังคมจะบรรยายไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวของวิทยากรหรือว่าทีมงานของสหพันธ์สันติภาพสากลหรือสหพันธ์ครอบครัวนะคะแต่เกิดขึ้นจาก
วิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งก็คือคุณพ่อดรซันเมงมูลและภรรยาแล้วก็ท่านเองมาจากพื้นฐานของประเทศที่มีสงครามมากมายก็คือเกาหลีแบ่งเป็น2ประเทศใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งเป็นเหนือกับใต้จนทุกวันนี้ทั่วโลกมองหาว่าถ้าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้รวมเป็นหนึ่งกันสันติภาพโลกจะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นโอกาสนี้สังคมก็เลยอยากจะนำเสนอวิสัยทัศน์ของท่านว่าให้กับครอบครัวไทยของเราในทั่วโลกว่าทำไมครอบครัวถึงแม้จะเป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดแต่ว่าสถาบันครอบครัวเป็นหน่วยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดนะคะมาหรือยังคะค่ะมาแล้วค่ะถ้าไปกรุงเทพมหานครนะคะให้ไปที่นี่ค่ะให้ไปที่รามคำแหง 24 นะคะเพื่อที่จะไปทำความรู้จักกับครอบครัวรัพรของเราในทั่วโลกนะคะแล้วก็ที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันที่นี่อาคาร3ชั้นนะคะแล้วก็สหพันธ์ครอบครัวสหพันธ์สันติภาพสากลแล้วก็องค์กรในเครือข่ายสันติภาพทั้งหมดอยู่ที่ตึกนี้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณจัญญานะคะพี่สมบัติหรือทุกท่านเลยถ้ากลับเมืองไทยอย่าลืมไปเยี่ยมพวกเรานะคะค่ะแล้วก็อย่างที่ท่านทราบก็คือหลายท่านบอกว่ามาร่วมงานยังไม่รู้เลยว่ารูปแบบงานเป็นอย่างไรวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรก็คือทำไมคุณพ่อซันเมงมูลกับคุณแม่ฮัจจฮันจึงจัดงานฉลองรับพรนานาศาสนาเพื่อสันติภาพท่านบอกว่าสันติภาพในโลกนี้ไม่ว่าจะมีเงินทองมากมายก็ตามแต่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าท่านสังเกตจะเห็นว่ามีการแสวงหาสันติภาพมากมายเป็นเวลาหลายพันปีแต่ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าหลายท่านลืมแล้วก็มองข้ามไปว่าสันติภาพต้องสร้างที่บ้านก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีอะไรมากมายเกิดขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าที่บ้านยังเกิดสงครามกันอยู่ระหว่างคน2คนใช่ไหมคะสันติภาพก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ฉะนั้นงานฉลองครอบครัวรัพรนานาศาสนาจึงเกิดขึ้นในทั่วโลกนะคะในเริ่มต้นเอาคนหนุ่มสาวจากประเทศที่ทำสงครามกันนะคะญี่ปุ่นเยอรมันเกาหลีที่ขัดแย้งกันนั้นมาจับเป็นคู่แต่งงานกันแล้วก็ลูกเกิดขึ้นบอกว่าเขาไม่สามารถเลือกชาติใดชาติหนึ่งได้ก็คือพ่อแม่ของเขานะคะแล้วเป้าหมายของสหพันธ์ครอบครัวก็คือเพื่อสร้างครอบครัวอุดมคติสร้างครอบครัวต้นแบบไม่ว่าท่านจะอยู่ประเทศไหนภาษาใดก็ตามแต่ภาษาหนึ่งที่ท่านใช้ที่นี่คือมากกว่าภาษาสวีเดนภาษาอังกฤษคือภาษาอะไรคะภาษารักใช่ไหมคะบอกรักกันทุกวันนี่คือเหตุผลฉะนั้นครอบครัวอุดมคติจึงเป็นเป้าหมายของทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะของสหพันธ์ครอบครัวฉะนั้นอุดมคติถ้าเราย้อนกลับไปดูจริงๆแล้วชีวิตของเราทุกคนเราแสวงหาความรักความสุขและคุณค่าความหมายของชีวิตแต่หลายครั้งเราก็ถามเหมือนกันนะว่าคุณมาจากไหนทำไมคุณอยู่ชัยภูมิคุณอยู่อีสานบ้านเฮาเฮ็ดหยังจังได้มาอยู่สวีเดนเคยถามบ่คะมาแต่ใสประวัติมนุษย์คนเฮานี่มาแต่ใสบางคนก็บอกคุณมาจากไหนมนุษย์เกิดมาจากไหนจริงๆแล้วตอบง่ายมากเลยมนุษย์เกิดมาจากความรักของใครคะพ่อแม่ก็มีพ่อแม่ของพ่อแม่แล้วก็มีพ่อแม่ของพ่อแม่ก็พ่อแม่ของพ่อแม่คนไทยเราก็เลยเรียกว่าปู่สังกษาย่าสังกสีในทั่วโลกพูดอะไรไม่รู้แต่แน่นอนในโลกใบนี้ต้องมีพ่อแม่คู่แรกแน่นอนจะเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าสมมุติว่าในครอบครัวก็มีต้นตระกูลแต่ถ้าในโลกนี้เราทุกคนเป็นพี่น้องกันมาจากพ่อแม่เดียวกันจะเรียกว่าชื่อที่แตกต่างกันแต่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าในสัมพันธ์ครอบครัวเรามีนิยามคำหนึ่งก็คือพ่อแม่แห่งสวรรค์ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสูงสุดในสากลโลกนี่คือสิ่งที่เราสัมพันธ์ครอบครัวให้ความสำคัญต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือด้วยฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านเป็นใครก็แล้วแต่นะคะท่านมีความเชื่อใดศาสนาใดก็แล้วแต่ท่านต้องมาจากจุดเริ่มต้นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนฉะนั้นชีวิตมนุษย์ทุกคนจึงเป็นชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านมาจากความรักที่ศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแม่แต่ท่านย้อนกลับไป 6,000 ปีท่านรู้ไหมคะว่าท่านเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ใช่ไหมคะฉะนั้นนั่นหมายความว่าท่านมีผู้หญิงคนแรกผู้ชายคนแรกแน่นอนที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะคะฉะนั้นโลกคือบ้านหลังใหญ่และมนุษยชาติทั้งมวลล้วนเป็นพี่น้องในครอบครัวเดียวกันฉะนั้นวันนี้บ้านหลังนี้ก็คือบ้านแห่งความรักนะคะฉะนั้นสันติภาพเกิดขึ้นแล้วในห้องนี้นะคะในครอบครัวหลังใหญ่ครอบครัวนี้นะคะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่เรื่องของเศรษฐกิจภาษา
หรือวัฒนธรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดระหว่างความสัมพันธ์สามีภรรยาก็คือภาษาหัวใจภาษาหัวใจค่ะบางครั้งคุยกันไม่รู้เรื่องพี่สมบัติบางทีเหมือนเข้าใจภาษาเขาทั้งหมดแต่ก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคะบางทีควบคุมสามีทุกวันใช่ไหมคะ สังคมก็เหมือนกันนะคะบางครั้งเราหลงคุณพ่อซันเมมูลบอกว่าผู้หญิงเนี่ยอาวุธที่ยิ่งกว่าอะไรก็คือปากฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือท่านบอกว่าอย่าใช้ภาษากายอย่างเดียวฉะนั้นในครอบครัวสิ่งที่สำคัญของมนุษย์คือหัวใจต้องใช้ภาษาหัวใจรักแท้เท่านั้นที่จะสามารถทำให้ความรักในครอบครัวยั่งยืนและครอบคลุมประเทศชาติยั่งยืนก็บอกว่าเราทุกคนเกิดมาจากหัวใจที่เป็นแรงกระตุ้นแล้วก็หัวใจก็คือเป็นแรงกระตุ้นของความรักเป็นแหล่งกำเนิดของความรักและก็เป็นแรงผลักดันของการสร้างสรรค์นั่นคือสิ่งที่คุณพ่อซันเมงมูลสอนสมาชิกของสหพันธ์ครอบครัวในทั่วโลกเพราะว่าในชีวิตของเราเมื่อเรารวบรวมเรียบเรียงนะคะนิยามเราพบว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราทุกคนเกิดมามีเพียงแค่3ความมุ่งหมายที่เป็น3ความมุ่งหมายหลักที่เราเรียกว่าเป็นพร3ประการเวลาท่านนับเลขนับกี่เลขคะเวลาท่านจะเริ่มต้นทำอะไรท่านนับกี่เลข1 2แล้วก็3ก็คือสมบูรณ์และประสบความสำเร็จแล้วนะคะไม่มี1 2 3 4ใช่ไหมคะไม่มีเวลานับเลขนะคะฉะนั้นความมุ่งหมายของชีวิตของเราจริงๆแล้วถ้าเราสรุปก็คือมีอยู่3ประการเลยแหละพรที่เราต้องการฉะนั้นเราเกิดมาคุณพ่อคุณแม่จะสอนให้เป็นใครถ้าเป็นคนดีท่านรู้ไหมคะว่าครูคนแรกของท่านคือใครพ่อแม่คือครูคนแรกนะคะคุณครูหนิงคะพ่อแม่คือครูของคุณหนิงนะคะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคนที่สอนให้คุณเป็นคนดีคนแรกเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แล้วก็ต้องเป็นคนดีเป็นยังไงนะคะคนดีก็คือคนที่กระทำดีคิดดีปฏิบัติดีจิตใจร่างกายรวมเป็นหนึ่งแล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นนะคะฉะนั้นถ้ามีชายที่มีจิตใจที่ดีมีร่างกายที่ดีรวมเป็นหนึ่งนะคะแล้วก็มีหัวใจที่มีความรักความจริงใจต่อกันเป็นบุคคลที่สมบูรณ์เมื่อชายสมบูรณ์หญิงสมบูรณ์จึงจะมีครอบครัวสมบูรณ์ด้วยนั่นหมายความว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่จึงส่งให้เราไปวัดไปวาไปทำบุญเพื่อให้เราเป็นคนดีก่อนที่เราจะสร้างครอบครัวใช่ไหมคะฉะนั้นเวลาที่ท่านถูกสอนมาอย่างดีคุณพี่นะคะถูกสอนมาอย่างดีสุภาพสตรีถูกสอนมาอย่างดีสุภาพบุรุษถูกสอนมาอย่างดีเมื่อท่านมีครอบครัวแน่นอนครอบครัวท่านต้องเป็นครอบครัวอุดมคติแน่นอนใช่ไหมคะแต่ว่ายังมีพรประการที่2ที่เราพูดถึงหัวข้อสัมมนาวันนี้ที่สังคมให้การบรรยายคือครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรักและสันติภาพทำไมครอบครัวจึงเป็นโรงเรียนแห่งความรักท่านรู้ไหมคะว่าหลักสูตรวิชาครอบครัววิชาแต่งงานไม่มีมหาวิทยาลัยสอนไม่มีที่ไหนสอนใช่ไหมคะไม่มีด็อกเตอร์เรื่องไม่มีด็อกเตอร์สาขาการแต่งงานและการสร้างครอบครัวอย่างประสบความสำเร็จมีทุกสาขาแต่ไม่มีสาขานี้ทำไมคะเพราะท่านต้องเรียนที่ไหนเรียนที่ครอบครัวถ้าพ่อแม่เป็นครูที่ดีนักเรียนก็คือลูกก็จะดีด้วยแต่ถ้าพ่อแม่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จลูกก็จะไม่รู้จะเรียนจากไหนเพราะว่าไม่มีใครสอนนอกจากคุณพ่อคุณแม่และสภาพแวดล้อมและสังคมฉะนั้นสถาบันครอบครัวจึงบอกว่าครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรักครอบครัวจึงเป็นประตูสู่สวรรค์เพราะครอบครัวนั้นเราเรียนรู้หัวใจอยู่4ห้วงด้วยกันก็คือเวลาที่ท่านเกิดท่านเป็นใครคะเป็นลูกคือเรียนรู้ที่จะรับพ่อแม่ก็ให้ญาติพี่น้องก็ให้คำว่าที่เรารับจากการเป็นลูกนี่แหละเราก็เลยหวังใจว่าเพราะว่าเราได้เราก็เลยจะต้องตอบแทนก็เลยมีคำว่ากตัญญูกตเวทีเกิดขึ้นก็เพราะเราเป็นลูกแล้วก็พอเราโตขึ้นมาลูกก็คือรักพอเป็นพี่น้องก็มีการแบ่งปันใช่ไหมคะพี่ก็ต้องเสียสละให้น้องก็ต้องให้เกียรติพี่แล้วก็แบ่งปันเพื่อนก็คือความรักแบบพี่น้องสันติภาพโลกที่เรามองหาก็คือทุกคนแสวงหาความเป็นพี่น้องในครอบครัวใหญ่เดียวกันเพื่อนต้องแบ่งปันแต่ว่าหัวใจที่3หัวใจของสามีภรรยาแบ่งปันไม่ได้แล้วนะคะเขาบอกว่าเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียสามีให้ใครแต่ลองเอาทองเท่าหัวมายอมเสียไหมคะเอาไปเลยฉะนั้นเขาเอาทองมาให้เท่าหัวแต่เขามีความมุ่งหมายเขาจะเอาคืนฉะนั้นอย่าไปหลงกลนะคะฉะนั้นลูกเดี๋ยวรับพี่น้องคือแบ่งปันสามีภรรยาต้องเป็นหนึ่งเดียวแบ่งให้ใครไม่ได้ฉะนั้นเหมือนกับที่โบราณท่านว่านะคะ
แต่ว่าหัวใจสุดท้ายนะคะก็บอกว่าผู้ครองนั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวรักเดียวใจเดียวสามีภรรยาต้องมีรักแท้ต่อกันเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าสามีภรรยานอกใจนั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดเพราะอะไรคะผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ถ้าหากมีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวปันใจให้กับคนอื่นยอมได้ไหมคะไม่ยอมมีเงิน1 ล้านให้เงินยืม100,000ยังพอให้อภัยได้แต่ถ้าสมมุติว่ามีสามีอยู่คนเดียวบอกว่าเพื่อนมาเอาไปนี่ยอมได้ไหมคะอาจารย์หนิงไม่ได้ตายไปข้างหนึ่งใช่ไหมคะรักต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นฉะนั้นแต่หัวใจสุดท้ายคือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือว่าไม่มีใครเทียบทันได้ก็คือหัวใจความเป็นพ่อแม่ให้แล้วก็ให้แล้วก็ให้แล้วก็ลืมว่าได้ให้คุณแม่ท่านไหนทุกท่านมีลูกหมดแล้วใช่ไหมคะท่านไหนที่มีลูกมากกว่า4 คนโอ้พี่ชาติบุตรมี5 คนให้แล้วจดจำไหมคะพี่ชาติบุตรจำไหมเลี้ยงลูก5 คนหมดเงินไปกี่ล้านแล้วไม่เคยจำแต่ถ้าเพื่อนบ้านมาขอสัก100 ยูโรนะคะพี่สมบัติจำไหมจำไหมคะจำบ้างไม่จำบ้างแต่ที่สำคัญก็คิดไม่ให้แต่ว่าเขายืมเงินฉันไปเขายืมเงินฉันไปใช่ไหมแต่ลูกเอาไปหมดเท่าไหร่แล้วคะไม่เท่าไหร่ลูกไม่ขอพ่อขอแม่ดีมากเลยแต่ประเทศไทยเนี่ยขอพ่อขอแม่ตลอดนะคะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นวัฒนธรรมแต่ว่าถึงแม้ให้ไปแล้วจดจำไหมคะพี่ไม่เคยจำพ่อแม่นั้นไม่เคยจำว่าให้ลูกไปเท่าไหร่แล้วฉะนั้นพรแต่ว่าสุดท้ายก็คือเหตุผลว่าพรประการที่3คือพรประการที่1เป็นคนดีประการที่2สร้างครอบครัวอุดมคติประการที่3ก็คือความเป็นเจ้าของและรักษาทรัพย์สมบัติทั้งหลายคือปกครองสรรพสิ่งด้วยความรักฉะนั้นถ้าในโลกนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยต่างคนต่างดูแลครอบครัวของตัวเองไม่มีใครดูแลทรัพย์สินบนโลกนี้อยู่ได้ไหมคะไม่มีอากาศหายใจท่านอยู่ได้ไหมถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีท่านก็อยู่ไม่ได้นะคะธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็กลับมาทำร้ายเราฉะนั้นโลกอุดมคติสันติภาพโลกต้องเริ่มที่ครอบครัวเริ่มอย่างไรเริ่มที่สอนลูกของท่านให้เป็นคนดีเป็นคนที่สมบูรณ์สร้างครอบครัวอุดมคติให้เกิดขึ้นจากครอบครัว1เป็น2ครอบครัวเป็นชุมชนเป็นสังคมเป็นประเทศแล้วก็เป็นโลกแล้วก็ประการที่3คือดูแลสิ่งแวดล้อมมีความเป็นเจ้าของร่วมกันแต่ท่านรู้ไหมคะเลข3สุดท้ายเลยที่ท่านจะต้องนับหลังจากนี้ก็คือการเดินทางของชีวิตของท่านมี3การเดินทางท่านผ่านมาแล้ว1การเดินทางตรงนี้ค่ะผ่านมาแล้วใช่ไหมคะตอนนั้นท่านอยู่ในท้องของคุณพ่อคุณแม่ท่านมีชีวิตอยู่ในน้ำนะคะตอนท่านอยู่ในท้องจำได้ไหมคะใครจำได้บ้างว่าตอนอยู่ในท้องเป็นยังไงบ้างจำไม่ได้นะพี่เนาะท่านหายใจด้วยสายรกใช่ไหมคะสายสะดือแต่พอถูกตัดสายรกท่านตายแล้วนะคะตายแล้วจากโรคนี้โรคที่อยู่ในท้องอยู่กี่เดือน9 เดือนแต่ว่าในท้องนั้นมีจมูกมีปากมีปอดถูกเตรียมไว้แล้วแต่ได้ใช้ไหมคะตอนอยู่ในท้องไม่ได้ใช้เพราะว่าถูกเตรียมไว้อย่างดีเพื่อที่จะมาอีกโรคหนึ่งก็คือโรคที่อยู่ในอากาศก็คือเราต้องใช้อากาศหายใจแต่ในท้องเราเตรียมไว้แล้วแต่เราไม่ได้ใช้เราใช้หายใจและทานอาหารกับสายสะดือของคุณแม่แต่เมื่อถูกตัดสายสะดือทำไมท่านจำไม่ได้ว่าท่านตายแล้วไหมคะท่านก็เกิดขึ้นมาอีกโรคหนึ่งแต่ถูกเตรียมไว้อย่างนี้ถ้าตอนที่ท่านอยู่ในครรภ์ปอดหรือจมูกของท่านมีปัญหาท่านจะไม่ถูกใช้อย่างดีหรือว่ามีอุปสรรคบนโลกนี้ฉะนั้นท่านต้องเตรียมตัวอย่างดีในการเดินทาง3โลกปัจจุบันนี้ท่านอยู่นะคะก็คือท่านมีชีวิตอยู่บนโลกแล้วก็ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ท่านก็เตรียมที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกหน้าเหมือนกันนั่นหมายความว่าบนโลกนี้ท่านจะต้องสร้างบุญใช่ไหมคะแล้วก็รักซึ่งกันและกันโดยเฉพาะสามีภรรยาแล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นเพื่อเตรียมความรักความดีไว้เพื่อที่จะไปอีกโลกหนึ่งโลกใบนี้อย่างน้อยก็คือ10 เท่าก็คือ90 ปีหรือว่าใครจะต้องการอยู่มากกว่านี้เอาสัก100 ปีอาจารย์หาเอาสัก100 ปีไหมเนาะหรือ120 ปีคุณพ่อมูซันเดมูนบอกว่าทุกท่านต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ให้ได้ถึง120 ปีเพื่อเห็นหลานหรือเหลนแต่งงานปู่ย่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นอีกนะคะฉะนั้นเพื่อที่จะเตรียมไปโลกหน้าท่านต้องรักกันท่านต้องเป็นครอบครัวต้นแบบต้องเป็นอย่างน้อยมีชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะคะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใดหรือศาสนาใดไม่มีการบอกว่า
ไม่ต้องมีครอบครัวทุกความเชื่อทุกศาสนาทุกวัฒนธรรมมีครอบครัวเหมือนกันฉะนั้นท่านต้องสร้างความดีแล้วก็รักซึ่งกันและกันฐานะสามีภรรยาก็ไปอีกโลกหนึ่งก็คือโลกหน้านะคะโลกหน้านั้นเป็นโลกนิรันดร์ท่านกลับมาไม่ได้อีกแล้วแต่ท่านจะต้องอยู่กับคู่ครองของท่านคุณพ่อซันเมมูลบอกว่าเวลาที่ท่านรักกันเท่าไหร่ท่านจะจดจำได้มากเท่านั้นเมื่อท่านไปโลกหน้านะคะแล้วท่านก็จะอยู่ด้วยกันในโลกหน้าเมื่อท่านไปโลกหน้าคุณพ่อมูลบอกว่าท่านจะเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งต้องไปบอกรักแล้วก็จีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งคนใดคนหนึ่งไปก่อนก็ต้องรอกันท่านบอกว่าผมไปมาแล้วถ้าไม่เชื่อคุณลองตายดู ฉะนั้นเนี่ยเราก็คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะเราเตรียมตัวเองเพื่อที่จะไปโลกหน้าอย่างมีความสุขแล้วก็ใช้ความรักความดีของเราเพื่อจะไปโลกหน้าฉะนั้นเนี่ยในชีวิตของเราตั้งแต่อายุ0 ถึง 7 ปีเขาเรียกว่าวัยเด็กวัยทารก7 ถึง 14 ปีเป็นวัยรุ่น14 ปีถึง 21 ปีเป็นวัยผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมในการสร้างครอบครัวคุณพ่อซันเมืองมูลบอกว่าจุดหมายปลายทางในชีวิตหลังความตายตัดสินโดยระดับของการพัฒนาหัวใจของความรักของเราประสบการณ์แห่งหัวใจของเราในการให้และรับความรักที่แท้จริงและการบรรลุถึงส่วนความรับผิดชอบของเราโดยการกระทำที่เป็นแก่นสารก็คือโดยการกระทำไม่ได้อยู่ที่คำพูดต้องกระทำแต่หลายครั้งบอกโอ้สถาบันครอบครัวพูดถึงแต่อุดมคติทำไมไม่เห็นปัญหาหรือสวีเดนไม่มีปัญหามากแต่ประเทศไทยมีปัญหาอินเดียมีปัญหากาตาร์มีปัญหาท่านทูตของเราท่านทูตไทยในสวีเดนท่านเคยไปประจำอยู่กาตาร์แล้วก็ที่อินเดียท่านบอกว่าเขามีปัญหาแต่มาที่นี่ท่านเห็นสันติภาพเพราะอะไรก็มีปัญหาและมีความขัดแย้งยังคงอยู่บางครั้งเราบอกว่าเรามีความสุขแต่บางครั้งเราก็มีคำถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเรามีจิตใจอีกหนึ่งเป็นจิตใจที่ดีอีกจิตใจหนึ่งเป็นจิตใจที่บางครั้งก็ขุ่นเคืองมีจิตใจที่ชั่วร้ายถ้าใครทำให้เราร้ายเราก็ร้ายได้เหมือนกันใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยหลายคนก็มีปัญหามากมายในสังคมก็บอกว่าการที่ในสังคมมีปัญหาหรือคนใดคนหนึ่งป่วยหรือต้องการแก้ปัญหาในสังคมร่วมกันคือที่เราจัดงานฉลองครอบครัวพรเพื่อสร้างครอบครัวต้นแบบเพื่อให้เราเป็นต้นแบบและขยายไปในทั่วโลกฉะนั้นบอกว่าสังคมในโลกนี้มีปัญหาเหมือนกับลูกหลานของเรายังมีปัญหาเราจะต้องช่วยกันแก้ปัญหาเหมือนคนป่วยเวลาที่สังคมหรือคนป่วยเราก็ต้องไปหาหมอก็ต้องวิจัยก่อนว่าวิเคราะห์ก่อนว่าคนป่วยเป็นโรคอะไรถึงจะรักษาถูกก็บอกว่าปัญหาที่ในโลกนี้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรแก้ได้หมดปัญหาสิ่งแวดล้อมยังมีความหวังแต่ปัญหาที่แก้ยากที่สุดก็คือปัญหาระหว่างความเสื่อมศีลธรรมทางเพศปัญหาความขัดแย้งระหว่างชายหญิงมีตำนานมากมายที่เล่าถึงความขัดแย้งระหว่างชายหญิงที่ยังคงนะคะค้างคาอยู่ในคำถามบางคนบอกว่าปัญหาสังคมเกิดขึ้นเพราะว่าผู้หญิงเป็นคนสร้างปัญหาไม่ใช่ผู้ชายมีตำราในสมัยในของยุโรปนะคะก็คือหีบแพนโดราก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่เขาบอกมีผู้หญิงคนแรกเลยเขาบันทึกไว้เขาบอกคุณแม่เนี่ยพ่อแม่บอกลูกสาวคนแรกของโลกว่าพ่อแม่ให้หีบใบนี้ไว้นะคะแล้วอยากเปิดจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรผู้หญิงคนนี้ก็อายุประมาณ 14-15 ปีก็เลยอยากรู้อยากเห็นก็เลยแอบเปิดหีบแพนโดราพอเปิดออกมานะคะรู้ไหมคะมีปัญหานะคะมีอะไรมากมายเกิดขึ้นในหีบนี้จริงๆแล้วเขากำลังเปรียบเทียบถึงวัยรุ่นที่ใจแตกเขาบอกว่าในผู้หญิงทั้งหลายในโลกนี้วัยที่ควบคุมดูแลยากที่สุดคือวัยรุ่น 14-15 ปีชัยภูมิเนี่ยค่ะมีปัญหาคือกันกาฬสินธุ์มีปัญหาคือกันกรุงเทพมีปัญหาคือกันทั่วโลก 14-15 ปีนะคะมีปัญหามากมายแต่เขาบอกว่าอย่าโทษผู้หญิงเขาบอกว่าผู้ชายก็สร้างปัญหาเหมือนกันที่แอฟริกานะคะมีเรื่องราวที่บันทึกไว้เรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่เขาเล่าไว้ก็คือที่แอฟริกาเขาบอกว่ามีในสวนกล้วยแห่งหนึ่งนะคะพ่อแม่ปลูกกล้วยไว้แล้วก็บอกลูกชายว่าอย่าแอบกินกล้วยจนกว่าจะถึงวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ขุดหลุมไว้ด้วยนะถ้าลูกกินนะคะก่อนถึงวันพระจันทร์เต็มดวงก็จะถูกเนี่ยลงไปในหลุมเนี่ยลงโทษปรากฏว่าผู้ชายคนแรกของโลกที่เป็นชาวแอฟริกาเนี่ยแอบกินกล้วยก็เลยถูกลงโทษท่านลองย้อนกลับไปเรื่องเล่าที่หีบแพนโดราหีบนั้นเป็นสัญลักษณ์แทนอะไรคะหีบสังคมเคยถามนะภาษาไทยคุณครูหาต้องสะกดให้ครบถ้าไม่มีบอใบไม้เนี่ยคนละเรื่องเลยนะใช่ไหมคะใช่ไหมฉะนั้นหีบแล้วเหมือนกันนะคะเรื่องเล่าของชาวแอฟริกันกล้วยส่วนของกล้วยคือส่วนที่เหมือนส่วนไหนของผู้ชายส่
ส่วนของกล้วยนั่นแหละใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเรื่องเล่าที่เปรียบเทียบเหมือนกับนะครับมีการพูดถึงเรื่องราวในความเชื่อต่างๆเรื่องผลไม้นะคะเหมือนกับที่คนไทยพูดถึงอย่าจริงสุกก่อนหามนี่คือคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของทางเพศในวัยหนุ่มสาวฉะนั้นนั่นหมายความว่าใครที่เปิดหีบกินกล้วยก่อนเวลาอันควรก็จะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นสังคมไทยรัฐบาลไทยใช้งบประมาณมากมายในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะซึ่งเราจะต้องช่วยกันโดยการสร้างครอบครัวต้นแบบสร้างปู่ย่าตายายต้นแบบพ่อแม่ต้นแบบแล้วก็กล้าสอนลูกหลานใครเป็นครูสอนลูกศิษย์ใครเป็นพ่อแม่สอนลูกว่ายังไม่ถึงเวลาอย่าเปิดหีบนะคะอย่ากินกล้วยต้องกล้าบอกถ้าไม่บอกลูกหลานของเรานะคะดูซิพ่อแม่รักกันขนาดนี้เพราะว่าพ่อแม่อดทนนะคะแล้วก็เรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้ฉะนั้นการที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้จริงสุกก่อนหามนั้นนั่นหมายความว่าเรามีการตีความสัมพันธ์ครอบครัวบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่มีการเปรียบเทียบก็คือเรื่องของทางเพศฉะนั้นสัมพันธ์ครอบครัวเน้นให้นะคะครอบครัวทั้งหลายมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความรักต่อกันชั่วนิรันดร์นะคะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้ทวีคูณด้วยผลมนุษย์ก็ทวีคูณด้วยความสัมพันธ์แห่งความรักทางเพศเช่นเดียวกันถ้าถูกเตรียมไว้อย่างดีมีความพร้อมก็จะสร้างครอบครัวอย่างประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นหมายความว่าเราเน้นเรื่องของความกตัญญูและศีลธรรมของความเป็นสามีภรรยาที่เป็นหนึ่งเดียวฉะนั้นความสัมพันธ์ทางเพศที่ผิดหลักการเปิดหีบกินกล้วยตอนเวลาอันควรก็ทำให้มีปัญหาสังคมมากมายนะคะซึมเศร้าฆ่าตัวตายตั้งครรภ์ไม่พร้อมเด็กถูกทิ้งครอบครัวแตกแยกในทั่วโลกฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่สอนเราได้เป็นอย่างดีแม้กระทั่งทุกความเชื่อทุกศาสนานะคะเรื่องของความบาปทางเพศนั้นเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุดนะคะวันนี้เรามีการประชุมนานาศาสนานั่นหมายความว่าทุกความเชื่อศาสนามีนะคะมีเรื่องราวที่สอนใจเราทุกคนฉะนั้นสัมพันธ์ครอบครัวนะคะจึงเน้นเรื่องของความรักชีวิตและสายเลือดก็คือเรื่องของการแต่งงานมีเรื่องราวที่เปรียบเทียบให้เห็นของบุคคลในประวัติศาสตร์เขามีการศึกษาวิจัยออกมาอย่างเช่นครอบครัวของโจนาธาน เอ็ดเวิร์ดท่านเป็นนักกฎหมายท่านนี้นะคะเขามีการวิจัยไปถึง 1,394 ชั่วอายุคนเคยรู้จักท่านนี้ไหมคะอาจจะมีพอได้ยินบ้างก็บอกว่าท่านนี้นะเป็นบุคคลที่มีศีลธรรมจริยธรรมประจำใจแล้วก็รักเดียวใจเดียวแล้วก็รักคู่สมรสมากนะคะเขาบอกว่า1ก็คือ1คนเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะ3คนเป็นวุฒิสมาชิก13คนอธิการบดีมหาวิทยาลัย30เป็นผู้พิพากษาแล้วรุ่นต่อรุ่นเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งชีวิตครอบครัวและอาชีพแต่มีบุคคลหนึ่งที่บอกว่าเรื่องของทางเพศเป็นเรื่องของ free sexนะคะเป็นเรื่องที่ฉันจะไปที่ไหนก็ได้นะคะไม่ควบคุมคนนี้เขาศึกษา903 คนในชั่วอายุคนปรากฏว่านะคะเรื่องราวของครอบครัวนี้7คนเป็นอาชญากรที่ฆ่าตัวตาย60คนเป็นโจร67คนมีรายงานว่าเป็นผู้ผลิตผู้ติดเชื้อซิฟิลิสเป็นจำนวนมากนะคะเป็นติดยาเสพติดนะคะแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาบอกว่านี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติไม่ใช่เป็นแค่2ครอบครัวนี้นะคะลองไปศึกษาเขาจึงมีคำกล่าวว่าต้นไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะฉะนั้นลูกผลไม้เนี่ยหล่นไม่ไกลต้นฉะนั้นนั่นคือเหตุผลความรุ่งเรืองหรือล่มสลายของประเทศชาติอยู่ที่ครอบครัวศีลธรรมในครอบครัวถ้าประเทศไหนสถาบันครอบครัวเข้มแข็งประเทศนั้นจะรุ่งเรืองอย่างเช่นสวีเดนเห็นไหมคะรัฐบาลสวีเดนให้การส่งเสริมเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวท่านสังเกตดูเลยท่านไม่ต้องมองแค่ประเทศนี้ถ้าเราจะเห็นว่าประเทศไหนจะรุ่งเรืองดูที่การพัฒนาครอบครัวสถาบันครอบครัวของเขาถ้าประเทศไหนไม่สนใจเรื่องสถาบันครอบครัวเป็นอย่างไรก็ช่างประเทศนั้นก็คือใกล้ความล่มสลายไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรโรมันท่านรู้ไหมคะอาณาจักรโรมันล่มสลายเพราะใครเพราะว่าผู้นำประเทศมีการมั่วสุมเอาภรรยาของทหารเอกมาเป็นภรรยาของตนนะคะแล้วก็ทำให้อาณาจักรนี้ที่รุ่งเรืองนั้นมีปัญหานะคะฉะนั้นความรักที่จอมปลอมกับความรักที่แท้จริงนำมาซึ่งความแตกต่างอยู่ที่ผลลัพธ์สวรรค์หรือนรกอยู่ที่นี่เห็นไหมคะจุดเริ่มต้นของโลกนี้อยู่ที่ชายหญิง2 คนเขาบอกว่าสงครามหลายสงครามเกิดขึ้นจากคนหนึ่งที่มาจากครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดรุนแรงนะคะฉะนั้น